ถอยด่าเข้าใช่ไหมเขาบอกกดที่ผมขนมาก็เกือบ4 ล้านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะสวัสดียามเช้าครับนะตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้าแล้วนะครับแต่ก็ยังมืดอยู่เลยฝนตกทั้งคืนเลยนะครับผมโอ้โหสุดจริงนะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะมาถึงนี่เนี่ยมันฝนตกอย่างเงี้ยตลอดเลยทำไมมันตกขนาดนั้นเนี่ยฝนแบบสุดจริงนะครับสุดจริงอะไรจริงนะครับก็คือตั้งแต่เมื่อคืนเลยแบบฝนตกกระหน่ำเลยอย่างเดียวก็กลัวของเปียกอยู่อาจีมันเป็นรังนะมันเป็นรังพวกไฟพวกอะไรเงี้ยเสียวเหมือนกันตอนนี้เราก็อยู่ไฟแดงแถวพัทลุงนี่แหละเนี่ยอยู่แถวโลตัสฝนตกแบบคือหนาวอ่ะเปิดแอร์หนาวไม่เปิดไม่ได้ครับผมฝ้าขึ้นเต็มกระจกไปหมดนะครับไม่รู้ว่าหน้างานเราจะเป็นแบบไหนนะครับเข้าได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะหนาวอ่ะแนนยังหนาวมากเลยนั่งสั่นเลยแนนก็ได้ช่วงนี้เขาทำทางหรือเปล่าวะทำไมมันเป็นให้เบี่ยงบ่อยเหลือเกินทางเบี่ยงเยอะนะหนาวครับพี่น้องมือยังสั่นอ่ะเพราะฝนตกนะฝนตกมันก็หนาวนะแดดบอกออกเลยพี่น้องเลยมืดตึ๊บครับผมบางอ่ะจะคึ้มอยู่เงี้ยนะฮะตลอดเลยยังมีรถบัสวิ่งโอ้โหดูหลุมโอ้ต้องหยอดนะครับต้องหยอดไม่ได้เดี๋ยวของเอียงไปของใส่ประมาณ10 ตันเองนะเบาๆวิ่งง่ายหน่อยนะครับแต่ฝนตกปวดหัวดีๆคันนี้ยังสวยใต้หล่อๆทั้งนั้นเส้นนี้น่าจะทำนานแล้วแหละแล้วเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ยหลายเรื่องอะไรล่ะเป็นปีแล้วนี่นะเนี่ยที่มันกั้นน่ะนานแล้วที่เรามาตอนลูกปูนเนี่ยยังกั้นแบบนี้เลยนานแล้วเดี๋ยวน่าจะไปเลี้ยวข้างหน้านั่นแหละครับผมเลี้ยวขวาข้างหน้าไปครับผมไปดูว่าเส้นที่เข้าหน้างานเรามันจะเป็นแบบไหนนะผมกลัวฝนตกแล้วเข้าหน้างานไม่ได้เนี่ยปัญหาเลยนะครับผมไปครับเราก็จะมาลอดใต้สะพานจะเป็นวงเวียนนะวงเวียนใต้สะพานเนี่ยเราต้องวงเวียนไปโน่นเลยนะก็เขียนว่าไปตรังนั่นเองนะมันอยู่ติดตังนี่เหรอกับไปทางตังอะไรวงเวียนหญ้าเขียวเลยอันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมเนี่ยอุดมสมบูรณ์หญ้าเกิดดีเหลือเกินเขียวจะนะไปเด้อนะ ลื่นนะวงเวียน
สมหวัง10 โล สมหวัง10 โลน่าจะอยู่ประมาณ10 โลหรือประมาณนั้นน้ำตกไทยอะไรนะเลยบ้านสมหวังไปอีก โอ้โห วัดควรขี้แรดเอาอยู่แถววัดควรขี้แรด เนี่ย อ่ะ นี่เราเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ก็จะเป็นถนน2 เลนนะครับผม ถนนเขา ไป ก็ดี เรื่ อยู่ อยๆ เนาะ เลยน่าจะอยู่ติดถนนนี่แหละตรงที่เราจะไปโรงโอ้ดูแต่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนหมดวันหมดคืนจริงๆเลยยอมรับเลย อะไร ยอมรับเลยว่าตกตลอดจริงๆเนี่ยฝนเนี่ย เขาบอกว่าหน้าฝน สงสัยเข้าหน้าฝนแบบคือแบบสุดๆอ่ะน่าจะอยู่ขวามือนะใกล้จะถึงแล้วแหละนะครับไปดูกันไปครับมาก็จะทางแคบขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแคบขึ้นเรื่อยๆโอ้อำเภอกงหลานะครับเขตนี้แล้วแวกนี้ก็จะอยู่ตำบลสมหวังอยู่เลยนะครับตำบลสมหวังนั่นเองนะโอ้โหดูน้ำโอ้โหตกหนักสุดจริงแล้วจะมีเขาแล้วทีนี้โอ้สวยครับผมเขาสวยบรรยากาศ เขาที่กงหลา โอ้ดู สวยแบบพับเพนค่ะเนี่ย ดูครับ นาลา ก็จะเป็นเขาเป็นอะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะมีไอหมอกว่ะเมื่อกี้ไก่ทอดลืมซื้ออีกโอ้โหบ้านชะรัดเนี่ยบ้านชะรัดนี่แหละอีก4 กิโลเมตรจะถึงแล้วมันก็จะมีไอของความเป็นความธรรมชาตินะฮะ ไอเย็น จะถึงแล้วครับผมไม่รู้มันจะเข้าได้หรือเปล่าดูไปแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้เป็น สวยปะทำแค่นี้เพราะจบได้ไหมน่ะดูแล้ว อ่ะตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้าย ต้องตัวถามเขาอีกทีหนึ่ง ทางเข้า ทางเข้าเนี่ยดูทางเข้า ตายไป เล็กนะทางเข้ามันเล็กน่ะ พูดถามเขาก่อน ตัวถามแป๊บนึงครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าไปแล้ว นี่ครับผม รถมาแล้ว รถเข็นเรามาแล้วนะครับ อะไรนะรถเนี้ยรถอะไร รถเฮียบ6 ล้อก็จะไปลงสนามบอลสนามอะไรของเขาดอกป่านี่เคยลงได้นี่เนาะมันลงบ่ได้ดอก มาบอกลงพื้นปู โอ้ยจุ่มแล้วเนาะจุ่มเท่ๆเลยทาง ทางมันแคบ อย่างยาวแคบเลย ฝนก็ตกลินตลอดเลย ตกลินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถนนไม่มีแห้งเลยนี่นะทางเข้าเทศบาล ทางเข้าเทศบาลนะครับผมก็จะมีป่าย่าง นั่ ฝั่ น ง ไง ซ้าย ถึงแล้วนี่ นี่ ถอยหลังเข้าเหรอเนี่ยเขาบอกว่าต้องลงพื้นปูลงอะไรนะสนามบาสหรืออะไรของเขาระวัง เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย บ้าน มันมีอนามัยด้วยเห็นไหม อนามัยอยู่ซ้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับผมเป็นอนามัยในป่ายางครับ อุ้ยตอนนี้ก็กำลังจะถอยดากเข้าใช่ไหม ถูกต้อง
อยตุดเข้ามันแคบเนาะที่ถอยด้วยข้างหน้าก็เป็นบ้องระวังเหยียบต้นไม้สลับตอนนี้ก็ถอยหลังเข้ามาแล้วนะคะอ๋อโอ้ โอ้แคบเหมือนกันนะ โอ้ เวลาแต่ว่าตรงที่ลงอ่ะมันไม่แคบหรอกแต่มันจะพวกเลี้ยวในซอยอะไรเงี้ยมันแคบได้ไหมขยับอีกไหม ให้เขาขยับก็ได้ตัวรถเขามันคันหน่อย เดี๋ยวผมต้องไปเก็บสเตย์ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนลงของ ต้องขยับให้ติด ชิดติดเลยมาซะ เอ้าจะหูบ่มันถอยอย่าง พวกนี้มาแต่โดยแม่สลงเลย ใคร คืออะไร ทำไมรู้ฮะทำไมรู้เขาบอก มาจากภาคเหนือน่ะ พอไหมต้องมาเก็บสเตย์กันครับ ถึงแล้วที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ได้ลงประมาณเกือบจะครึ่งคันแล้วแหละนะฮะ อันนี้คือต้องคุมผ้านะ เพราะว่ามันเป็นกล่อง เดี๋ยวผมให้ดูเปิดให้ดูเห็นไหมมันก็จะเป็นกล่องพวกเกี่ยวกับหลอดไฟอะไรประมาณนั้นเห็นไหมของเขาจะไม่เปียกนะถ้าเราคุมมาเนี่ยบายเลยตัวนี้น่าจะเป็น24นะ240เขาบอกว่าทีมงานที่เขามาติดตั้งเสาไฟเนี่ยเขาจะอยู่แถวโซนเหนือแต่คนใต้นะแต่อยู่แถวโซนเหนือนะครับเขาทำอยู่แถวโซนเหนือมันจะมีคนผู้รับเหมานะฮะผู้รับเหมาติดตั้งเสาไฟยี่ห้อนี้นะครับทั่วประเทศเหมือนกันนะครับอีสานใต้เหนืออะไรประมาณไปหมดเหมือนกันเนี่ยที่มันเป็นเหล็กตัวเนี้ยนะฮะอันนี้เห็นไหมมันจะเป็นเกลียวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เจาะใช้แทงลงไปแล้วก็หมุนเห็นไหมมันเป็นเหมือนเกลียวสว่านนะครับเจาะลงไปให้ยึดตัวนี้ก็เป็นฐานนะฮะฐานมันแล้วก็จะยึดติดกับตัวฐานตัวเนี่ยเสาตัวเนี้ยนะฮะเสาไฟแสงสว่างผมว่าน่าจะเป็นเป็นแสงสว่าง LED เป็นแสงอาทิตย์นะฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์จะเป็นเสาแบบนี้นะฮะไม่หนักนะเสาตัวนี้ไม่หนักต้นหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ100 โลนะครับต้นมันจะหนักที่ฐานนะไม่หนักเท่าไหร่อันนี้รถดูดซ่วมหรือเปล่าไม่มั่นใจใช่ปะวะเป็นตำบลฉลัดนะครับผมเทศบาลตำบลฉลัดเขาจะติดแนวเนี่ยตามทางนะฮะไปถึงลาดยางเลยนะจากคอนกรีต
มันก็จะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพก็คืออนามัยนั่นเองนะครับก็จะอยู่ซอยเดียวกันจนไปถึงเนี่ยจะไปถึงลาดยางเลยเขาจะติดตั้งเสาไฟตัวเนี้ยนะ55 ต้นนะนี่ครับ240เขาจะยืดเนี่ยเขายืดเขาจะยืดบูมตัวนี้ออกก็ว่าก็ลงไม่นานเท่าไหร่นะก็ใช้ประมาณสัก1 ชั่วโมงได้นะฮะไม่นานมากนะอันนี้คือยังไม่เอาผ้าใบออกก็คือฝุ่นมันลินอยู่นะเดี๋ยวเขาใส่รถ6 ล้อคันนี้แล้วก็จะได้เอาไปเก็บที่โกดังเขาหรือเปล่าน่าจะเก็บข้างในหรือเปล่าไม่มั่นใจไม่รู้ว่าเคนตัวนี้กี่ตันนะแนนก็นอนหลับหรือเปล่าก็ยันเช้าเหมือนเดิมก็เหมือนว่ายันเช้านั่นแหละเพราะว่าได้นอน1 ชั่วโมงครับเพราะว่าผมจะมาให้มันอยู่สัก2 โมงเช้าที่นี่นะครับก่อนเวลา1 ชั่วโมงนะครับด่วนเขาเห็นเรามาแบบมาเร็วเขาก็ดีใจนะเขาบอกโอ้โหขอบคุณมากเลยที่มาอะไรเงี้ยเพราะเขาผู้ติดตั้งอันนี้เขาก็จะไปทำเนี่ยผู้ติดตั้งเสาไฟเนี่ยเขาจะไปทำอย่างอื่นนะฮะนะครับคือมันต้องด่วนให้เขาเนาะนะครับก็ตอนนี้ก็งานขึ้นน่าจะไม่ขึ้นอะไรยังไม่รู้นะครับไม่มั่นใจว่าจะไปขึ้นอะไรต่อนะครับผมเห็นไหมโอ้โหที่แรกผมก็กลัวมันตกนะแต่ขับไปขับมามันแบบเบาอะไรเงี้ยขับ70-80เลยนะเห็นไหมต้นเสาต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก7 เมตรได้7 เมตรมั้งต้นเสาเขาบอกว่ามี9 เมตรก็มีนะครับนี่เขาก็จะมีทีมงานแบบนี้คนใต้ทั้งหมดเลยนะครับผมคนใต้ทั้งหมดเลยที่เขาไปรับงานรับอะไรฮะไปครับผมนะฮะรอลงรังอีกทีหนึ่งมันจะเป็นรังดวงไฟนะครับผมไปนี่ครับผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือดวงไฟที่จะส่องสว่างให้กับถนนเส้นนี้นะครับผมนะฮะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมนะฮะก็เห็นเขาว่าเสาต้นหนึ่งนะครับผมนะ70,000นะครับต้นหนึ่งเขาบอกว่า70,000โอ้โหทั้งหมดที่ผมขนมาเนี่ยเขาว่าประมาณ3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านนะครับผมก็ทั้งหมดก็เขาบอกว่าประมาณเกือบ4 ล้านแหละเอ้านะครับโอ้โหสุดจริง เสาไฟสุดยอดนะเนี่ยก็คือรัฐบาลเขาสั่งให้ผมมาส่งนะผมก็เลยมาส่งให้เขา70,000ต้นละ70,000 กว่านะครับสุดจริงนะครับนะครับผมต้องเดินทางกันต่อครับผมพับผ้าใบเสร็จเรียบร้อยทำไมพับผ้าใบพื้นใหญ่จังวะวันนี้ปกติจะพื้นเล็กอันนี้พื้นใหญ่จังสุดจริงอันนี้นะครับผมนะฮะยามูรีเราต้องไปแล้วของทั้งหมดที่ผมขนมาก็
เกือบ4 ล้านนะครับโอ้ยสุดของครบถ้วนนะครับเดินทางกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เขายกผ้าใบขึ้นให้ตรงที่ถังแก๊สนะข้างบนไปครับผมไปเอาเดินทางกัน let's go ครับสตาร์ทรถกันนะครับผมก็ออกมาจากเทศบาลฉลัดฉลัดแล้วโอ้เทศบาลฉลัดก็คือเสาผมเอามา55ต้นนะครับผมต้นละ 70,000 กว่าบาทนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมนะทั้งหมดรถผมก็ใส่มา3 ล้านกว่านักก็กันเลยนะครับบรรยากาศดีนะแถวนี้นะครับแต่เห็นเขาบอกว่าบ้องหลาเยอะบ้องหลาก็คืองูนั่นแหละงูจงอางนะครับบ้านผมก็เรียกจงอางเนาะแถวนี้จงอางเยอะเขาว่าอย่างนี้นะเทศบาลเขาบอกเอานะครับผมต้องไปลงไม้ต่อนะครับผมนะฮะบ้านต้องไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้าไปลงไม้น่าจะได้ใส่ไม้แหละนะฮะถ้าลงมาใต้นี่น่าจะเป็นไม้อย่างเดียวเลยแล้วก็จะมีอย่างอื่นก็ผสมกันไปเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นานๆทีจะมีเหล็กบ้างมีไซต์งานก่อสร้างอะไรเงี้ยครับผมเหล็กไซต์งานก่อสร้างก็มีเป็นบางครั้งแล้วก็จะมีปุ๋ยนะครับถ้ามาทางใต้นะแล้วก็จะมีพวกยางพาราอะไรเงี้ยยางพาราตู้นะจะมีแต่ราคาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับราคาแถวภาคใต้ถ้าขึ้นไปราคาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับนะถ้าลงมาก็พอได้อยู่นะต้องดูราคาด้วยรถใส่หนักหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปเจอที่โรงงานยางไม่ใช่โรงงานยางโรงงานเป็นคล้ายๆไม้ยางพาราที่เขาแปรรูปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมรอชมคลิปหน้านะครับผมนะฮะโอ้โหน่าจะแถวทุ่งสงหรือเปล่าที่เราจะไปนะครับผมนะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามให้คะแนนชมอยู่นะครับก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะฝนตกนะฮะช่วงนี้นะครับก็ถนนลื่นมากนะฮะไปผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ